ดีครับผม สวัสดีครับ นัดกันกี่โมง นัดกัน8 โมงเช้าครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม ออกประตูตอนกี่โมงเนี่ย 15 นาทีบ่ายโมงตามคอนเซปต์ครับ ถ้าออกเร็วตามเวลาไม่ใช่เรา เรื่องของเรื่องก็คือ เราอุตส่าห์ไปรับคุณมาดันมาชาติหนึ่งแล้ว อยากจะไปเที่ยวกันตั้งนาน ปรากฏว่าเราไม่มีแหลกวางเต็นท์เต็นท์ก็มารอจะตากฝนอยู่เป็น2 เดือน ทริปนี้เราจะไปไหนกันครับนี่ ไปที่สระบุรี มันชื่ออะไรนะ ทาน ล้อมเขา แนะนำเกสหน่อยครับทริปนี้เรามีเพื่อนใหม่มา1 ท่านครับเจอรี่ครับ เค เจ ส อ เรา รี่ คุณเจอรี่ครับ สวัสดีครับ ทริปนี้ก็เจอรี่ก็มาอยู่กับเราด้วย ที่พักทานล้อมเขาเนี่ยประมาณสักชั่วโมงกว่าๆก็คาดว่าน่าจะถึง ฝนตกอย่างนี้มันจะมีปัญหากับเต็นท์ใหม่หรือไหมครับ เต็นท์ใหม่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ แต่กลัวกลางเต็นท์บนพื้นนี่แหละครับ น่าจะเถิดแถบพอสมควรแต่ว่าทริปนี้เรามีผ้าใบรองก่อนกลางเต็นท์ก็น่าจะทำให้สะดวกขึ้น แล้วทริปนี้เจอรี่จะนอนกับใครดีครับ ยังไม่รู้ครับ ต้อง QC ก่อนไหมครับ ว่าใครกรนมากกรนน้อย ผมรู้แล้วชินแล้วครับชินแล้ว เจอรี่ก็ไม่ได้นอนกับผมแล้วครับ ก็คงนอนกับพี่ๆนี่แหละครับ โอ้โห ก็เป็นชนบีด้านซ้าย ชนุเอด้านขวานะครับ เรียกว่าอะไรนะสเตอริโอ สเตอริโอเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าลุงติ๊กก็ทำอะไรกันนะครับ ลุงติ๊กตอนนี้ทำอะไรครับผม ลุงนี่กำลังจะทำพ็อปครับทำพ็อปไฟประดับเดี๋ยวให้น้อยหนาช่วยจัดการ ไฟวิบวับ วิบวับวิบวับ นี่ครับน้อยหนานะครับ อันนี้แม่บ้านนะครับประจำแคมป์ร้อนได้ข่าวว่าร้อน ร้อนค่ะ ร้อน ร้อนกันแล้วเปียกเลยค่ะ ไม่ได้ข่าวว่าจะลงแดงอยู่แล้ว อ๋อใช่ อ่า เนี่ยมาบำบัดสามีพามาบำบัดค่ะ โลกอยากเที่ยวแต่ไม่ได้เที่ยวต้องเอามาบำบัด อ่าโอเค ได้ ค แค่ รั เป็ บ นเทานิดหน่อยอ่ะแต่ยังไม่หาย ยังนะ ต้อง ยั อี ง กนิดนึงค่ะ โอเคนะครับกำลังทำอะไรกันเนี่ย ปูที่หลับปูที่นอน เป็นไงครับเจอรี่ ครับ บรรยากาศ โอเคนะบรรยากาศดีมากครับ แต่ร้อน ร้อน ไปนิดนึงนะ ร้อนไปนิดนึง 2 เต็นท์นี้ใครนอนบ้างครับนี่ อันนี้ของผม คนเดียวเลยเนาะแสดงว่าพี่เจอรี่นี่ใช้พื้นที่เยอะ ก็ผมมีห้องน้ำข้างในด้วย แล้วก็มีโซฟาด้วย ขั้นตอนนี้อยู่ในส่วนของเมนูไหนครับลุงติ๊กครับ เป็นเนื้อสับ
ที่จะใส่ในแกงกะหรี่ญี่ปุ่นครับเป็นเนื้อสับก็คือตามสภาพอะครับ เพราะว่าเราก็จะมั่วๆของที่มันพอมีอยู่ในรังกับข้าวเนี่ย ไม่เคยมีใครบ่นเลยนะ ที่ทำแบบนี้เพราะว่ามื้อมันจะไม่ได้กิน คือมันเป็นการกินภาคบังคับอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องแบบพี่ติ๊กครับอยากกินอีกแบบวันนั้นเนี่ยมันไม่เคยทำได้นะครับเพราะนั้นสโลแกนเราคืออร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ เพราะว่าเราทำตามที่ของเท่าที่มีทำให้มันแห้งๆก่อนขี้เกียจปั้นสตู มัน ไม่ใช่ ออโตเมติกอะ เกาเหลาก ะหรี่เนื้อญี่ปุ่น เนื้อญี่ปุ่นด้วย อันนั้นดี เคอรี่ มันคืออะไร มันคือถั่วฝักยาว หมูสไลด์ น้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลกับพริกหวาน แก้วเห็ดใช่ปะ ใส่ไข่2 ฟอง เราก็ทานข้าวกันเรียบร้อย อาหารพี่ติ๊กก็อร่อย ไวมันโกหก ลงมือกินนี่เงียบกริบมีแต่ช้อนเคาะกับกระชามก็แคก ไม่ค่อยอร่อยเลย2 จานตะบะแตกกินข้าวอีก ยังไงครับที่นี่กว่าจะหาได้ บ้าน ลงตัว บึงไม้ ก็ แต่มันเป็นอะไรที่แปลกนะ ไม่มีใครเลย กลายเป็นไม่มีใครเลย เขาบอกตัวนี้ส่วนมากเขาจะเป็นไพรเวทเขาไม่ได้รับเยอะอย่างข้างนอก แต่ฝั่งนู้นเต็ม เต็ม แต่มันเยอะจนแบบเราจะเอารถไปจอดยังไม่มีที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนใจอะนะก็ถือว่าเป็นโชค แต่ว่าก็ไปหลายที่อยู่นะ ไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปตรงนั้น แล้วก็เข้ามาแบบ เกือบจะทิ่มไปตรงนั้นแล้วอะไอ้ทิ่มไปตรงลานข้างคลองนั่นน่ะ ถ้ามันลง แล้วมันล ลำธาง ร น้ำ ได้ ได้คงเสร็จตรงนั้นแล้ว เราคงกางเต็นท์ในทุ่งที่เป็นของใครก็ไม่รู้ แต่ตรงนี้ดี ตรงนี้ถือว่า เงียบสงบ เงียบไม่มี โช ใคร คมากๆที่เราบังเอิญเข้ามาแล้วก็ไม่มีใครเลยมีแต่เราถือว่าสบายแล้วก็บรรยากาศลำธารอยู่ใต้ซุ้ม ไผ่ ต้นไผ่ ติดลำธารเลย แล้วน้ำก็โอเคนะเขาบอก ครับ มีโซนลึกโซน นี่ ตื้น โซนลึกอยู่ตรงนี้ โซนลึกก็2 เมตร ไอ้ตรง ก็ ไอ้ตรง ว่ายน้ำ ชิง ได้ ช้าลึก เดี๋ยวเราไปโดดชิงช้าตุมตามกัน แต่วันนี้ก็ถือว่าเราโชคดี มาก็มีฝนบ้าง แต่ระหว่างเดินทางก็ โชคดีเหมือน EP 2เรื่องพระสวรรค์ก็เหมือนกันคือต้องเดินทางมาฝนตก แต่ว่าพอเราพักแล้วก็ไม่มีฝนอย่าพูดไป อย่าพูดไป วันนี้เราเพอร์เฟกลองเต็นท์ใหม่จะได้รู้ว่ามัน การฝนอยู่ เตือนกันฝนได้ระดับไหน เอาเข้าจริงนะบรรทุกเยอะๆเนี่ย ก็มีอื่นเหมือนกันนะมีอื่นเหมือนกัน โหลดไป คือถ้าเทียบกับตัวเปล่านะ ยังไม่ได้ใส่ของอะไรเนี่ยก็พุ่งจูดแต่พอบรรทุกของมาเต็มนี่ก็ลดลงไปเยอะ แรงลดลงไปเยอะ แต่ก็ยังไปได้ แต่ขึ้นเขาอะนะเดี๋ยวก็ต้องลองกันอีกทีว่าขึ้นเขาแล้วจะออกอาการไหน ไปได้หรือเปล่า เพราะนี่เราใส่ยางหน้ากว้าง แต่ว่าเป็นยาง AT 285 65 R18 ก็นุ่มนวลแต่ว่าหน้ากว้างนิดนึง คือบอกว่ารถใหม่ป้ายแดงเอามาเที่ยวออฟโรดเนี่ยเสียดายรถไหมเราเป็นคนชอบเที่ยว และเราก็ต้องการสมรรถนะของรถมันไม่เสียดายเอาสนุกพอดีขำ แต่พรุ่งนี้เช้าเราก็เล่นน้ำแต่วิวสวยจริง ตื่นกี่โมงดีครับ อ๋อโดดตีสาม ตี 3เรากระโดดในน้ำมาตี 3เลยอ่ะ ๆเจอรี่จะได้ เดี๋ยวต้องถามก่อน จะได้กลิ่นกาแฟ อยู่ตรงไหน หอมกลุ่น เดี๋ยว ตอนตี ไอ้ยะ 3ถ้าเกิดเราอยู่เงียบๆเนี่ยนะแล้วอยู่คนเดียวแล้วได้กลิ่นกาแฟตอนตี 3เนี่ย เราอยู่ในป่าแบบนี้นะ ขนหัวลุกนะ แต่นี้รู้ว่าเพื่อนตื่นมากินกาแฟก็โอเคสบายใจ ครับเดี๋ยวก็ช่วงนี้ก็เราก็พักผ่อนตามอัธยาศัยพรุ่งนี้ค่อย สบายจิบไปเรื่อยๆยาแผ่ว แฮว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 
หมอกเห็นไหมข้างหลังเนี่ยหมอกเยอะด้านนู้นเป็นเขาเพราะตอนเช้าเมื่อเช้าผมเดินดูตรงริมลำธารหมอกสวยมากเรามามีเต็นท์กลางอยู่4 หลังเป็นเต็นท์กลาง2 หลังเป็นรูฟท็อปเต็นท์2 หลังดีเงียบสงบไม่มีใครเลยเขาเป็นรีสอร์ทกึ่งจะส่วนตัวนิดนึงจะกึ่งปิดกึ่งปิดรับนิดหน่อยไม่ให้มันเยอะเกินไป แต่ที่อื่นไปนี่คนเป็นนอนทีมกำลังจะถามว่า2 คนนี้แท็กทีมทำอะไรกันครับ เจียวกระเทียมโอ้โหงานนี้ยากระดับชาติ เราเจียวกระเทียมตอนเช้านี้สำหรับเมนูอะไรครับลุงติ๊กครับ มีแค่นี้ กระเทียมอย่างเดียวเลยเหรอครับพี่กระเทียม กระเทียมคลุกข้าว กระเทียมขาว แต่พิเศษนะเพราะว่าเราใช้เป็นน้ำมันทรัฟเฟิล โอเคพิเศษตรงนี้ครับ ใช่แค่นี้ มีแค่เนี้ย มี กินกับน้ำปลา ลุงพีจัดการอะไรกับแบตอยู่ครับลุงพีครับ แบตเพิ่มครับ ใช้แบตเพิ่มนะครับ ขอพลังจากแสงอาทิตย์ครับ ทุกทีเราจะ เราจะเห็นน้ำแต่ไม่ได้เล่น แต่ทริปนี้จะเป็นทริปที่มีการเล่นน้ำ เป็นไงครับลุงติ๊กเย็นไหมครับน้ำ ไม่หนาวนะ ไม่หนาว เย็นสบาย เป็นเวิร์กแอ่งมาพอดีนะลึกประมาณเมตรกว่า ลึกค่ะ น้ำใสมากค่ะ มีปลาด้วย เชียวมากๆเลยนะ ชิลมากๆเลยครับนี่เรียบร้อยพี่ก็ลงตอนขึ้นแล้วจะพุ่งกลับสนุกพี่เดี๋ยวต้องมีฉากพี่พีว่ายเข้าไปหาพี่อาร์ตเสร็จแล้วก็เอามือไปเชยคางขอบคุณ3 รอบที่ ยก3 รอบเลยเหรอเหมือนปลาดุกมันแบบสดชื่น啊โอ้โห ยอดจะพุ่งหรือยอดจะ เมื่อกี้เห็นล้มอ่ะมันเป็นเอาเป็นดาวนะ เอาไปนะเป็นดาวนะ เอ้ยแก่แล้วก็ดูแก่แข่งแบบนี้เราอย่าไปแข่งกับเขาปล่อยเขาไม่เจอ เป็นไงครับ สุดยอดนะครับธรรมชาติมาก อาหารพี่ อา ติ๊ก หารนี่ ฝีมือ สุดยอดยิ่งกว่าอีกสารพัดคือมันจะมีเมนูใหม่ๆตลอด เมื่อคืนเป็นอะไรอะ แกง แก กะ ง หรี่ กะห แกงกะหรี่ รี่เนื้อสับราดข้าว ราดข้าวแต่มันออกเจแป เป็น นิส เป็น นิดนึง เป็นแกงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่น ส่วนเช้านี้เขาต้มซีฟู้ดเราสั่งช้อปปี้ให้ส่งปลาหมึกมา เรามาเที่ยวแคมปิ้งก็อาหารตามสภาพ อะไรมีในตู้เย็นอะไรที่มันพอหาได้ใน โกยไหมหมด ในรังเราเนี่ยแหละ ใส่ได้ ก็ใช้เครื่องปรุงเท่าที่มี นั่นแหละเช้ากี่โมงครับ คือผมลุกมาดูนาฬิกาตี 4 2 นาที เห็นพี่พีกำลังต้มกาแฟคือกินแล้วด้วยนะ ผมได้กินแล้วมีคนว่ากี่โมงแล้วว่าทำไมกินแบบหอมจังอ่ะโห ตรงนี้แอเรียดีมากนะ ตรงนี้ไม่ไกลจากกรุงเทพโอ้เยี่ยมมาก ขับรถจริงๆจากบ้านเรานะชั่วโมงเลยกลายเป็นที่นิยมมากกว่าที่จะไปเขาใหญ่ แต่ว่าพื้นที่มันไม่ได้ใหญ่โตแบบเขาใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาคนมาเยอะก็จะดูแออัดพอสมควร อย่างที่คุยกันเมื่อคืนก็คือ เราไปเจอตรง 2-3 ที่ 4-5 ที่ดีกว่า คนแน่นมาก ตรงนี้ไม่มีคนพอดี ใกล้แล้วก็ถ้าเราได้ที่มาวันที่คนไม่เยอะ มันก็มีความเป็นธรรมชาติเป็นส่วนตัวแล้วก็เขาคิดค่าเข้า ค่ากลาง เห เต็ มื น อน ท์ ค่ากางเต็นท์นะที่เป็นหัวละ200 150อะไรเนี่ยแถวๆนี้ราคา แต่อย่าลืมนะครับที่นี่อ่ะมันสัญญาณของโทรศัพท์อ่ะไม่เคยมี ไม่มีอ่อนสัญญาณอ่อนมาก ใช่ ตรงเนี้ยผมมี 2 ขีดสวิงแต่ก็พอได้พอติดต่อพูดคุยได้ทำธุรกรรมได้นิดๆหน่อยๆ
เอาเรียกช้อปปี้สั่งกาแฟซาลาโต้มากินก็ได้อยู่ แต่ต้องไปยืนตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละที่เรานั่งเนี่ยตรงเนี้ย แต่สั่งเสร็จอย่าลืมเปลี่ยนที่ส่งด้วยนะ ไม่งั้น เดี๋ยวส่งไปเรื่อยๆ เข้าบ้าน แล้วเราโชคดีอีกอย่างหรือว่าฝนก็ไม่ได้ว่าเทแบบกระหน่ำ ไม่งั้นเราก็แบบ เมื่อคืนก็นอนสบายนะ เดี๋ยว ก็ จะมูฟออกจากนี้ประมาณสักหลังเที่ยงนิดๆเก็บข้าวเก็บของก็ไปต่อ โอเคครับ เดี๋ยวว่าเราก็พักผ่อนจัดเตรียมเคลื่อนย้ายว่าทริปต่อไปเราจะไปกันที่ไหนนะครับเดี๋ยวลองดูคอยดูกัน สวัสดีครับ ครับผม